แสงทองนะคะขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะมีแต่ความสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาและขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะได้ผลผลิตแต่ละฤดูเฮงๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะซินเหนียนควายเลอร์สวัสดีปีใหม่จีนนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยนะคะ ก็ขอให้กิจการนะคะค้าขายมั่งมีนะคะซินเจียยุอีซียี่หัวใจค่ะเฮกเฮกซันซีลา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 เฮกเฮกไทยปีเฮกเฮกทันปีสารวันตรุษจีนค่ะขอให้ลูกค้าคูปต้าทุกท่านนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญกิจการรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยค่ะซินเจียยู่อีซินนี่หัวชายตรุษจีนนี้ได้อ่างเปาแต่ถ้ามาหาเราคูปต้าแสงทองได้รถคู่ใจไปใช้ค่ะซินเจียยู่อีซินนี่หัวชายซินเจียยู่อีซินนี่ฮวดใช้ค่ะสวัสดีวันตรุษจีนนะคะเนื่องในตรุษจีนปีนี้ขอให้ลูกค้าทุกท่านสุขกายสุขใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงกิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะลูกค้าที่เป็นเกษตรกรขอให้ผลผลิตเจริญงอกงามได้กำไรตลอดทั้งปีค่ะเป็นคนจีนอาจจะได้อั่งเปาแต่ถ้าเป็นครอบครัวคูปต้าแสงทองกับเราได้ทั้งโปรโมชั่นดีๆและรถไถคันสวยๆค่ะสวัสดีค่ะซินเจียยู่อีซินนี้หัวใช่สุขสันต์วันตรุษจีนครับขอให้ลูกค้าทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆครับ